จุดเริ่มต้นเรื่องราวของพระอัครสาวกซ้ายและขวาสมัยพระพุทธเจ้าโคดมจะเป็นอย่างไรเรามาฟังกันเลยนะคะย้อนกลับไปในอดีตที่เนิ่นนานมาแล้วถึงแสนมหากัปสมัยพระพุทธเจ้าพระนามว่าอโนมัทัสสีที่กำลังอย่างรู้ด้วยพระญาณว่ามีชดินดาบทผู้หนึ่งสำเร็จวิชาสมถกรรมฐานและเต็มเปลี่ยนไปด้วยคุณงามความดีได้สั่งสอนลูกศิษย์จำนวนมากมายชดินดาบทนั้นนามว่าสารทดาบทค่ะพระพุทธเจ้าอโนมทัสสีจึงเสด็จจาริกไปทางฟากฟ้ามุ่งหน้าไปทางทิศที่สารทดาบทอยู่เพื่อแสดงธรรมโปรดเมื่อสารทดาบทที่กำลังเข้าฌานอยู่ผู้เดียวได้เห็นพระพุทธเจ้าอโนมทัสสีมาปรากฏพระองค์อยู่เบื้องหน้าเต็มเปี่ยมไปด้วยลักษณะของมหาบุรุษก็ทราบว่านี่คือองค์พระพุทธเจ้าเป็นแน่จึงเชิญพระองค์ประทับในที่เหมาะสมแล้วถอยไปคุกเข่าพนมมืออยู่มุมหนึ่งพระพุทธเจ้าอโนมัทัสสีได้ถามสารทดาบทว่าพวกศิษย์ไปอยู่ที่ใดกันสารทดาบทจึงกราบทูลว่าพวกศิษย์เข้าป่าไปหาอาหารตัวเขาจะใช้กระแสจิตเรียกศิษย์เหล่านั้นให้กลับมาพวกศิษย์ของสารทดาบทที่หาอาหารอยู่ในป่าได้รับรู้กระแสญาณที่อาจารย์เรียกก็เดินทางกลับมาหาและพระพุทธเจ้าอโนมัทัสสีก็ตั้งจิตให้อัครสาวกและสาวกของพระองค์ให้รวมตัวกันณที่แห่งนี้เช่นกันไม่นานนักเหล่าพุทธสาวกที่ทราบโดยญาณก็เหาะมาอยู่ณที่นั้นสารทดาบทจึงให้ศิษย์ของตนปูดอกไม้มากมายให้เป็นเหมือนบัลลังก์ลานที่ประทับแล้วทูลเชิญพระพุทธเจ้าอโนมัทัสสีและเหล่าพุทธสาวกประทับและนั่งบนลานดอกไม้นี้พระพุทธเจ้าอโนมัทัสสีทรงดำริว่าเพื่อให้การบูชาของสารทดาบทและเหล่าศิษย์ได้กุศลมากที่สุดพระองค์และเหล่าพุทธสาวกจะเข้านิโรธสมาบัติเป็นเวลา7 วันโดยตลอดเวลาเข้านิโรธสมาบัติทั้ง7 วันนั้นสารทดาบทได้ทำการยืนถือฉัตรที่ทำด้วยต้นไม้ดอกไม้กางกั้นให้พระศาสดาตลอด7 วันโดยมิได้หยุดพักเมื่อครบ7 วันแล้วทรงออกจากนิโรธสมาบัติและให้พระนิสภะอัครสาวกเบื้องขวาแสดงธรรมให้ฟังในขณะที่พระนิสภะแสดงธรรมอยู่นั้นสารทดาบทได้เพ่งมองด้วยความศรัทธาเมื่อพระนิสภะแสดงธรรมจบพระอโนเถระแสดงธรรมต่อแต่ก็ยังไม่มีผู้ใดบรรลุธรรมพระศาสดาจึงทรงแสดงธรรมนั้นเองทันทีที่เปล่งพระสุรเสียงเผยแผ่พระธรรมธรรมะอันลึกซึ้งและความสงบได้บังเกิดแก่ศิษย์ของสารทดาบทจนบรรลุอรหันต์ทั้งสิ้นยกเว้นก็แต่สารทดาบทผู้เดียวที่รำพึงออกมาว่าเรามัวแต่เพ่งมองพระนิสภะอัครสาวกเบื้องขวาด้วยความเลื่อมใสจนไม่บรรลุธรรมอันใดเลยพระพุทธเจ้าอโนมัทัสสีจึงตรัสถามเหตุที่สารทดาบทเพ่งมองดูอัครสาวกเบื้องขวาของพระองค์จนมิได้ฟังธรรมสารทดาบทก็ทูลว่าตัวเขาเห็นความสง่างามของพระอัครสาวกเบื้องขวาและหวังว่าจะได้เป็นอัครสาวกเบื้องขวาของพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งในอนาคตขอให้เขาได้สมความปรารถนาด้วยเถิดพระศาสดาจึงตรัสพยากรณ์ว่าความปรารถนาของท่านจะไม่สูญเปล่าท่านจะได้เป็นอัครสาวกเบื้องขวาในพระพุทธเจ้าโคดมและสหายรักของท่านก็จะเป็นอัครสาวกเบื้องซ้ายคู่กันพอได้ฟังสารทดาบทก็ปลื้มปิติเป็นสุขอย่างมากทูลลาพระศาสดาไปแจ้งข่าวแก่สิริวัฒน์เศรษฐีสหายรักเพื่อบอกข่าวดีสารทดาบทได้เดินทางไปถึงเรือนของสิริวัฒน์เศรษฐีเล่าคำตรัสพุทธพยากรณ์ให้เพื่อนรักฟังสิริวัฒน์เศรษฐีก็ปลื้มปิติยินดีตั้งความปรารถนาเป็นอัครสาวกเบื้องซ้ายคู่กับสารทดาบทในการข้างหน้าเช่นกันจากนั้นไม่นานสารทดาบทและสิริวัฒน์เศรษฐีก็ออกบวชและมุ่งมั่นปฏิบัติธรรมจนสิ้นอายุไขและในชาติสุดท้ายสารทดาบทก็ได้มาบังเกิดเป็นพระสารีบุตรและสิริวัฒน์เศรษฐีก็ได้มาบังเกิดเป็นพระโมคคัลลานะค่ะเดี๋ยวคลิปนี้
เราจะมาเล่าเรื่องราวของพระสารีบุตรให้ฟังกันก่อนนะคะณกรุงราชคฤห์เมืองนาลันทาสารทดาบสได้มาถือกำเนิดในครอบครัวของนางพรามณี ชื่อนางสารี และวังคันตะพราหมณ์ผู้เป็นหัวหน้าหมู่บ้านอุปติสคาม แล้วได้ชื่อว่าอุปติสสะส่วนสิริวัฒน์เศรษฐีได้ถือกำเนิดเป็นบุตรพราหมณ์นายบ้านในหมู่บ้านโกลิตคาม และนางโมคคัลลี โดยมีชื่อว่าโกลิตะค่ะ ทั้งสองครอบครัวก็มีความมั่งคั่งไม่แพ้กันเลยนะคะ นอกจากนี้ครอบครัวของทั้งสองก็ยังคบหาสมาคมมาตั้งแต่ชั่วบรรพบุรุษ อุปติสสะและโกลิตะจึงเป็นเพื่อนรักกันได้เล่นและเล่าเรียนด้วยกันมาจนเรียนรู้จบวิทยาการความรู้ต่างๆของพราหมณ์จนเชี่ยวชาญด้วยปัญญาที่เฉียบแหลมในวันหนึ่งอุปติสสะและโกลิตะได้เดินทางไปเที่ยวชมมหรสพด้วยกันเช่นทุกครั้งวันนั้นนางรำแสดงลีลาการไร่รำอ่อนช้อยงดงามผู้คนทั้งหลายต่างจ้องมองด้วยความประทับใจโกลิตะสังเกตเห็นอุปติสสะชมมหรสพด้วยความไม่เป็นสุขนักจึงถามว่าเหตุใดถึงดูไม่สนุกเช่นทุกครั้งอุปติสสะจึงบอกว่าตัวเขาคิดว่าคนเรานั้นมีอายุไม่ยืนยาวถึง100 ปีอีกไม่นานก็ต้องตายลงเหตุใดเราถึงจะมามัวหาความสำราญไร้สาระเช่นนี้กันอยู่ควรหาทางพ้นทุกข์ไม่ดีกว่าหรือโกลิตะได้ฟังก็บอกว่าคิดเช่นเดียวกันทั้งสองคนจึงปรึกษากันว่าจะไปศึกษาหาหนทางพ้นทุกข์ที่สำนักไหนกันดีจึงได้ความคิดว่าจะไปที่สำนักของสัญชัยปริภาชกที่เป็นสำนักที่ใหญ่ที่สุดในกรุงราชคฤห์เมื่อตกลงใจกันได้แล้ว2 วันหลังจากนั้นอุปติสสะและโกลิตะก็ได้ไปยังสำนักของอาจารย์สัญชัยปริภาชกพร้อมกับบริวาร500 คนเพื่อฝากตัวเป็นศิษย์ทันทีสัญชัยปริภาชกได้เห็นทั้งสองชายหนุ่มบุตรของผู้มั่งคั่งและกว้างขวางของกรุงราชคฤห์มาเป็นศิษย์ของตนก็คิดว่าได้2 หนุ่มนี้มาเป็นศิษย์ชื่อเสียงสำนักของตนต้องแผ่ขยายออกไปเป็นแน่และก็เป็นเช่นนั้นจริงๆผู้คนต่างมาขอเรียนในสำนักไม่ขาดสายแต่เมื่ออุปติสสะและโกลิตะได้ศึกษาในสำนักของสัญชัยปริภาชกได้ 2-3 วันก็เรียนรู้จนจบสิ้นทั้งหมดแต่ยังไม่พึงพอใจเพราะเห็นว่าความรู้จากสำนักนั้นไม่ใช่ที่ตนค้นหาจึงขอลาอาจารย์สัญชัยเพื่อออกค้นหาครูผู้สามารถสอนความจริงแห่งโลกให้ได้ประจักษ์อุปติสสะและโกลิตะตกลงจะแยกกันไปค้นหาครูอาจารย์ที่สอนให้หลุดพ้นโดยสัญญากันว่าถ้าใครเจอครูเช่นว่าแล้วก็จะมาบอกกันมิได้อำพรางวันหนึ่งอุปติสสะได้มองไปเห็นพระอัสสชิซึ่งเป็นหนึ่งในจำนวนพระปัญจวัคคีย์ที่พระพุทธองค์ทรงส่งไปประกาศพระศาสนาได้จาริกมาถึงกรุงราชคฤห์และเข้าไปบิณฑบาตในเมืองอยู่อุปติสสะเห็นพระอัสสชิมีปฏิปทาอันน่าเลื่อมใสไปทุกอิริยาบถซึ่งไม่เคยได้พบจากนักบวชใดมาก่อนจึงอยากจะทราบว่าท่านบวชในสำนักของใครและใครเป็นศาสดาของท่านแต่เห็นท่านบิณฑบาตอยู่ไม่ควรถามในเวลานี้จึงได้เดินตามไปห่างๆจนเมื่อพระอัสสชิทำภัตตกิจเสร็จสิ้นจึงได้เข้าไปกราบเรียนถามว่าท่านบวชในสำนักของใครใครเป็นศาสดาของท่านและท่านชอบใจธรรมของใครพระเถระจึงตอบว่าเราบวชในพระพุทธศาสนาพระพุทธองค์เป็นศาสดาแห่งเราอุปติสสะจึงเรียนถามว่าพระศาสดาของท่านสั่งสอนอย่างไรพระอัสสชิได้ตอบว่าท่านเป็นพระบวชใหม่ไม่อาจแสดงธรรมโดยละเอียดได้จะขอแสดงเนื้อความย่อดังนี้เยธัมมาเหตุปะปะภวาเตสังเหตุตัทธะตะโตเตสยะจะโยนิโรโถจะเอวังวาทีมหาสัมมโนธรรมเหล่าใดมีเหตุเป็นแดนเกิดพระตถาคตเจ้าทรงแสดงเหตุแห่งธรรมเหล่านั้นและความดับแห่งธรรมเหล่านั้นพระมหาสมณะตรัสอย่างนี้อุปติสสะเพียงได้ฟังหัวข้อธรรมนี้จากพระเถระเท่านั้นก็สำเร็จเป็นพระโสดาบันคือดวงตาเห็นธรรมว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งหมดมีความดับเป็นธรรมดา
แล้วถามพระอัสสชิว่าเวลานี้พระศาสดาประทับอยู่ที่ใดพระอัสสชิจึงบอกว่าอยู่ที่เวฬุวันวิหารนี่เองท่านจงไปเฝ้าเถิดอุปติสสะจึงกราบลาพระอัสสชิรีบเดินทางไปหาโกริตะเพื่อนรักทันทีเมื่อพบกันอุปติสสะได้เล่าเหตุการณ์และคำพูดของพระอัสสชิให้โกริตะฟังโกริตะก็เกิดดวงตาเห็นธรรมเช่นกันจึงคิดว่าจะชวนกันไปเฝ้าพระพุทธองค์แต่ด้วยความกตัญญูต่ออาจารย์ที่เคยสอนมาจึงเดินทางไปชักชวนอาจารย์สัญชัยไปด้วยกันเมื่ออาจารย์สัญชัยปริภาชกได้ฟังก็โมโหด้วยถือตนว่าเป็นเจ้าสำนักใหญ่ทำไมจึงต้องลดตนไปเฝ้าพระศาสดาด้วยโดยถามชายหนุ่มทั้งสองว่าโลกนี้มีคนฉลาดหรือคนโง่มากกว่ากันอุปติสสะก็ตอบว่าคนโง่สัญชัยปริภาชกจึงบอกว่าถ้าเช่นนั้นพวกเจ้าคนฉลาดจงไปหาพระศาสดาและปล่อยให้พวกคนโง่มาหาและอยู่ในสำนักเราและปล่อยให้สองสหายพาศิษย์ของตนไปเฝ้าพระบรมศาสดาถึง250 คนเหลือศิษย์อยู่เพียงไม่กี่คนจึงเกิดความเสียใจอย่างแรงจนอาเจียนเป็นโลหิตและถึงแก่มรณกรรมในเวลาต่อมาอุปติสสะและโกริตะพร้อมด้วยบริวารพากันไปเฝ้าพระพุทธเจ้าณพระเวฬุวันมหาวิหารขณะนั้นพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมอยู่ได้ทอดพระเนตรเห็นสองสหายพร้อมด้วยบริวารเดินมาแต่ไกลจึงตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายปริภาชกสองสหายที่กำลังเดินมานั้นคือคู่อัครสาวกของตถาคตเมื่อชายหนุ่มทั้งสองนำบริวารเข้ามาถึงที่ประทับกราบถวายบังคมแล้วนั่งในที่อันสมควรพระพุทธองค์ประทานการอุปสมบทแก่พวกเธอทั้งหมดด้วยวิธีเอหิภิกขุอุปสัมปทาและทรงบัญญัตินามให้อุปติสสะว่าพระสารีบุตรและให้ท่านโกริตะว่าพระโมคคัลลานะตามมงคลนามของมารดาพระสารีบุตรหลังจากอุปสมบทแล้วได้15 วันได้ติดตามพระพุทธองค์ซึ่งเสด็จไปประทับอยู่ที่ถ้ำสุกรขาตาขณะนั้นทีฆนะขะซึ่งเป็นหลานชายของพระสารีบุตรเที่ยวติดตามหาผู้เป็นลุงจนพบเห็นพระสารีบุตรถวายการรับใช้พระพุทธองค์ก็เกิดความไม่พอใจพระพุทธองค์ได้ทอดพระเนตรเห็นก็ตรัสว่าไม่ชอบใจด้วยเหตุอันใดทีฆนะขะก็ทูลว่าไม่ชอบใจในทุกสิ่งพระพุทธองค์ก็ตรัสว่าถ้าอย่างนั้นก็ควรไม่ชอบใจในความคิดเห็นของตนด้วยทีฆนะขะถึงกับอึ้งไปไม่สามารถหาคำใดมาโต้ตอบพระพุทธองค์ได้จากนั้นพระพุทธองค์ทรงแสดงพระธรรมเทศนาชื่อว่าเวทนาปริฆคหสูตรจนทีฆนะขะดวงตาเห็นธรรมก้มลงกราบขอเป็นอุบาสกในพุทธศาสนาพระสารีบุตรที่ได้น้อมจิตฟังพิจารณาธรรมไปในขณะนั้นด้วยก็บรรลุอรหันต์จิตพ้นจากกิเลสทั้งปวงเมื่อบรรลุอรหันต์แล้วพระสารีบุตรก็ติดตามพระพุทธองค์ไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาทุกแห่งหนครั้งหนึ่งที่พระสารีบุตรได้เข้าฌานสมาบัติอยู่ในที่โล่งแจ้งได้มียักษ์2 ตนหนึ่งนามว่านันทยักษ์ได้เดินทางผ่านมากับเพื่อนยักษ์ตนหนึ่งนันทยักษ์เห็นพระสารีบุตรนั่งเข้าฌานอยู่ก็นึกอยากจะเอากระบองของตนตีศีรษะของพระเถระจึงบอกกับเพื่อนไปเพื่อนยักษ์ก็ห้ามไว้แล้วบอกว่าพระเถระนี้เป็นผู้ทรงฤทธิ์อย่ากระทำเช่นนั้นเลยนันทยักษ์ก็ไม่เชื่อคว้ากระบองกระโจนขึ้นกลางอากาศด้วยฤทธิ์ฟาดลงมาที่ศีรษะของพระเถระอย่างจังพระสารีบุตรก็ไม่ได้มีอาการสะทกสะท้านอย่างใดนั่งเข้าฌานต่อไปเงียบๆแต่นันทยักษ์ได้เกิดไฟลุกท่วมร่างทันทีได้แต่ร้องดังก้องว่าเราร้อนเราร้อนแล้วก็หงายหลังตกลงมาบนพื้นดินโดนธรณีสูบลงไปค่ะพระสารีบุตรเป็นพระเถระผู้มีปัญญาหลักแหลมสามารถแสดงพระธรรมจักกัปปวัฏนสูตรและอริยสัจ 4ได้เหมือนพระพุทธองค์และเป็นกำลังสำคัญในการเผยแผ่พระศาสนาดังนั้นขณะที่พระพุทธองค์ประทับอยู่ที่กรุงราชคฤห์นั้นได้ทรงประกาศยกย่องพระสารีบุตร
ในท่ามกลางสงฆ์ทรงแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอตทัคคะผู้เป็นเลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในทางผู้มีปัญญาและทรงแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งพระอัครสาวกเบื้องขวานอกจากนี้พระพุทธเจ้ายังทรงยกย่องพระสารีบุตรอีกหลายประการคือ 1. เป็นผู้มีปัญญาอนุเคราะห์เพื่อนบรรพชิตด้วยกัน เช่นเวลาที่เหล่าภิกษุจะออกธุดงค์พระพุทธองค์มักจะทรงรับสั่งให้ไปลาพระสารีบุตรก่อนเพื่อท่านจะได้แนะนำสั่งสอนมิให้เกิดความเสียหายในระหว่างการเดินทางและในสถานที่ที่ไปนั้นด้วย 2. ยกย่องพระสารีบุตรเป็นพระธรรมเสนาบดีซึ่งคู่กับพระธรรมราชาคือพระพุทธเจ้า 3. ยกย่องพระสารีบุตรในเรื่องเป็นผู้มีความกตัญญูกตเวทีเป็นเลิศเช่นท่านนับถือพระอัสสชิเป็นอาจารย์ผู้นำท่านเข้าสู่พระพุทธศาสนาด้วยการฟังธรรมจากพระอัสสชิเป็นครั้งแรกทุกคืนก่อนที่พระสารีบุตรจะนอนหากท่านได้ทราบข่าวว่าพระอัสสชิอยู่ทางทิศใดท่านจะนมัสการไปทางทิศนั้นก่อนแล้วจึงนอนหันศีรษะไปทางทิศนั้นความกตัญญูและความมีเมตตาของพระสารีบุตรปรากฏอีกตอนหนึ่งเรื่องราวมีอยู่ว่ามีพราหมณ์คนหนึ่งชื่อราทะเดิมอยู่ในสกุลที่มั่งคั่งสกุลหนึ่งแต่เมื่อแก่เฒ่าชราบุตรภรรยาไม่เลี้ยงดูเป็นคนยากจนเข็ญใจจึงไปอาศัยเลี้ยงชีพอยู่กับพระภิกษุในพระเวฬุวันวิหารต่อมาราทะพราหมณ์มีความประสงค์อยากจะบวชแต่ไม่มีใครบวชให้เพราะไม่มีผู้รับรองจึงโศกเศร้ายิ่งนักพระพุทธเจ้าทอดพระเนตรเห็นจึงตรัสถามทราบความแล้วรับสั่งถามภิกษุทั้งหลายว่าใครระลึกถึงอุปการะคุณของพราหมณ์นี้ได้บ้างพระสารีบุตรกราบทูลว่าข้าพระพุทธเจ้าระลึกได้ว่าครั้งหนึ่งเที่ยวไปบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์พราหมณ์ได้ถวายอาหารแก่ข้าพระพุทธเจ้าทัพพีหนึ่งพระพุทธเจ้าจึงทรงมอบหมายให้พระสารีบุตรเป็นอุปชาบวชให้ราทะพราหมณ์ทำให้ราทะพราหมณ์ซาบซึ้งใจเป็นอย่างมากหลังจากบวชแล้วพระราทะก็ปฏิบัติธรรมอย่างดีตั้งใจฟังคำสอนของพระสารีบุตรไม่นานก็บรรลุอรหันต์ชื่อเสียงเรื่องความกตัญญูรู้อุปการะคุณของพระสารีบุตรก็ยิ่งเลื่องลือไปทั่วสมัยหนึ่งพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณเมืองปาวาพระพุทธองค์รับสั่งให้พระสารีบุตรแสดงธรรมแก่หมู่ภิกษุสงฆ์ที่มาประชุมกันพระเถระได้ยกเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นแก่พวกนิครนซึ่งทะเลาะวิวาทกันด้วยเรื่องคำสอนของอาจารย์ผู้ล่วงลับไปแล้วขึ้นมาเป็นมูลเหตุแล้วกล่าวแก่คณะสงฆ์ว่าเพื่อป้องกันมิให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพุทธศาสนาควรจะรวบรวมธรรมของพระพุทธองค์บันทึกแยกรวบรวมเป็นหมวดหมู่เพื่อประโยชน์ของคนหมู่มากสืบไปแล้วพระเถระจึงช่วยกันจำแนกหัวข้อธรรมออกเป็นหมวดเพื่อมิให้สับสนแก่พุทธบริษัทในการที่จะนำไปปฏิบัตินับว่าพระสารีบุตรเป็นผู้มองการไกลป้องกันความสับสนแตกแยกของพุทธบริษัทในภายหลังและได้เป็นแบบอย่างของการทำสังคายนาหลังพุทธปรินิพพานสืบต่อมาพระสารีบุตรนับว่าเป็นผู้มีขันติธรรมความอดทนสูงยิ่งมีจิตสงบราบเรียบไม่หวั่นไหวด้วยอารมณ์ต่างๆดังเรื่องในธรรมบทว่าสมัยหนึ่งพระสารีบุตรเมื่อออกพรรษาแล้วมีความประสงค์จะเที่ยวจาริกไปยังชนบทต่างๆเมื่อกราบทูลลาพระพุทธเจ้าแล้วออกจากพระเชตวันพร้อมกับภิกษุผู้เป็นบริวารของท่านขณะนั้นได้มีภิกษุอีกจำนวนมากออกมาส่งพระสารีบุตรและพระสารีบุตรก็ทักทายปราศัยกับภิกษุเหล่านั้นด้วยอัธยาศัยไมตรีแต่มีภิกษุรูปหนึ่งซึ่งพระสารีบุตรไม่ทันได้สังเกตเห็นจึงมิได้ทักทายด้วยก็เกิดความน้อยใจและโกรธพระสารีบุตรแล้วบังเอิญใช้ผ้าสังฆาติของพระสารีบุตรก็เกิดไปกระทบภิกษุรูปนั้นเข้าโดยที่พระสารีบุตรไม่ทันทราบภิกษุรูปนั้นจึงถือเอาเหตุนี้เข้าไปกราบทูลฟ้องต่อพระพุทธเจ้าว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระสารีบุตรเถระเดินกระทบข้าพระองค์
แล้วไม่กล่าวขอโทษเพราะด้วยสำคัญว่าตนเป็นอัครสาวกของพระพุทธองค์พระเจ้าข้าพระพุทธองค์แม้จะทรงทราบเป็นอย่างดีแต่เพื่อให้เรื่องนี้ปรากฏเป็นที่ประจักษ์จึงรับสั่งให้พระสารีบุตรเข้าเฝ้าแล้วตรัสถามเรื่องราวโดยตลอดพระสารีบุตรมิได้กราบทูลปฏิเสธโดยตรงในที่ประชุมสงฆ์นั้นแต่ได้อุปมาเปรียบเทียบตนเองเหมือนสิ่งของ9อย่างคือเหมือนดินน้ำไฟลมซึ่งถูกของสะอาดบ้างไม่สะอาดบ้างทิ้งใส่แต่ก็ไม่รังเกียจไม่เบื่อหน่ายเหมือนเด็กจันทานที่มีความสงบเสงี่ยมเจียมตัวอยู่เสมอเวลาเข้าไปยังสถานที่ต่างๆเหมือนโคที่ถูกตัดเขาฝึกหัดมาดีแล้วย่อมไม่ทำร้ายใครๆเหมือนผ้าคีริ้วสำหรับเช็ดฝุ่นละอองของสะอาดบ้างไม่สะอาดบ้างเบื่อหน่ายอึดอัดกายของตนเหมือนซากงูลอกคราบบริหารกายของตนเหมือนคนแบกหม้อน้ำมันที่รั่วทะลุจึงมีน้ำมันไหลออกอยู่แล้วหันไปขอขมาแก่ภิกษุผู้กล่าวฟ้องเมื่อพระสารีบุตรกราบทูลอุปมาตนเองเหมือนเด็กจันทานเหมือนผ้าคีริ้วเป็นต้นภิกษุปุถุชนถึงกับตื้นตันไม่อาจอดกลั้นน้ำตาได้ส่วนภิกษุผู้กล่าวฟ้องก็เกิดความเร่าร้อนขึ้นในกายมิอาจกลั้นได้หมอบกราบลงแทบพระบาทของพระศาสดาแล้วกล่าวขอขมาโทษต่อพระสารีบุตรในบั้นปลายของพระสารีบุตรณพระวิหารเชตวันเมืองสาวัตถีหลังจากพระสารีบุตรได้ถวายวัดปฏิบัติแด่พระพุทธเจ้าแล้วก็ได้เข้าฌานสมาบัติเมื่อออกจากฌานแล้วพิจารณาว่าธรรมดาประเพณีแต่โบราณมาพระบรมศาสดาทรงนิพพานก่อนหรือพระอัครสาวกนิพพานก่อนก็ทราบแน่ชัดในใจว่าพระอัครสาวกนิพพานก่อนจากนั้นพระสารีบุตรได้พิจารณาอายุสังขารของตนก็ทราบว่าจะมีอายุดำรงอยู่ได้อีก7 วันเท่านั้นจึงพิจารณาต่อไปว่าควรจะไปนิพพานที่ไหนดีสุดท้ายก็พิจารณาไปก็ได้ทราบว่ามารดานั้นมีอุปนิสัยแห่งพระโสดาบันจึงตกลงใจที่จะไปนิพพานที่เรือนเกิดของตนเพื่อโปรดมารดาเป็นวาระสุดท้ายพระเถระจึงบอกให้พระจุนทะผู้เป็นน้องชายให้ไปแจ้งแก่ภิกษุทั้งหลายผู้เป็นศิษย์ว่าจะไปเยี่ยมมารดาที่นาลันทาขอให้ภิกษุทั้งหลายเตรียมบริขารให้พร้อมเพื่อเดินทางไปด้วยกันจากนั้นพระสารีบุตรก็ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าพร้อมกับภิกษุผู้เป็นศิษย์เพื่อถวายบังคมลานิพพานพระพุทธองค์ตรัสถามว่าจะไปนิพพานที่ไหนพระสารีบุตรกราบทูลว่าจะไปนิพพานที่เรือนของมารดาพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าก่อนจากไปขอให้แสดงธรรมอันมหัศจรรย์แด่เหล่าภิกษุทั้งหลายที่นับถือท่านดุจพี่ชายเถิดพระสารีบุตรจึงแสดงปาฏิหาริย์เหาะขึ้นไปบนอากาศสูง1 ชั่วลำตาลจนถึง7 ชั่วลำตาลโดยลำดับแล้วกลับลงมาถวายบังคมพระบรมศาสดาในแต่ละครั้งจากนั้นจึงแสดงธรรมแก่ภิกษุทั้งหลายณท่ามกลางอากาศแล้วลงมาถวายบังคมลาพระพุทธเจ้าพร้อมเดินทางกลับไปเรือนของมารดาพร้อมภิกษุทั้งหลายฝ่ายนางสารีพรามณีมารดาของพระเถระได้ทราบข่าวว่าพระสารีบุตรจะกลับมาพักยังเรือนก็ดีใจจึงสั่งให้คนรีบจัดห้องให้พระลูกชายพักและสถานที่สำหรับพระสงฆ์ที่ติดตามมาเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นิมนต์พระสารีบุตรพร้อมเหล่าสงฆ์มาในเรือนในคืนนั้นพระเถระเกิดอาพาธถึงกับอาเจียนและถ่ายออกมาเป็นโลหิตแต่ก็อดกลั้นด้วยขันติธรรมได้แสดงธรรมโปรดมารดาจนนางสารีพรามณีบรรลุโสดาบันจนใกล้เวลาย่ำรุ่งพระเถระบอกให้โยมมารดาออกไปข้างนอกแล้วให้พระจุนทะน้องชายให้ไปบอกแก่ภิกษุทั้งหลายให้มาประชุมพร้อมกันเมื่อทุกท่านมาพร้อมแล้วพระสารีบุตรก็กล่าวว่าดูก่อนอาวุโสท่านทั้งหลายติดตามข้าพเจ้ามาเป็นเวลา44 พรรษาแล้วกายกรรมและวจีกรรมอันใดของเราที่ท่านทั้งหลายมิชอบใจหากจะพึงมีขอท่านทั้งหลายจงงดอดโทษกรรมอันนั้นแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดภิกษุทั้งหลายผู้เป็นศิษย์ตอบพระเถระว่าข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า
ข้าพเจ้าทั้งหลายติดตามท่านดุจเงาตามตัวมาตลอดการประมาณเท่านี้กรรมอันใดของท่านที่มิชอบใจแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายนั้นไม่มีเลยแต่หากว่าข้าพเจ้าทั้งหลายมีความประมาทพลาดพลั้งในสิ่งใดสิ่งหนึ่งต่อพระผู้เป็นเจ้าแล้วขอท่านจงงดอดโทสานุโทษนั้นแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเถิดเมื่อแสงเงินแสงทองสัญญาณแห่งรุ่งอรุณปรากฏขึ้นพระสารีบุตรก็เข้านิพพานในวันขึ้น15 ค่ำเดือน12ครั้นเมื่อสว่างดีแล้วพระจุนทะพร้อมด้วยภิกษุและหมู่ญาติประกอบพิธีคารวะศพและนำพระเถระไปสู่เชิงตะกอนทำพิธีชาปนกิจเมื่อเพลิงดับแล้วพระจุนทะได้นำอัฐิธาตุของพระสารีบุตรไปถวายแด่พระพุทธองค์ซึ่งก็รับสั่งให้สร้างเจดีย์บรรจุอัฐิพระเถระที่ซุ้มประตูแห่งพระเชตวันมหาวิหารนั่นเองค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวของพระอัครสาวกเบื้องขวาพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรนะคะแล้วตอนหน้าเทพจะพาไปรับชมเรื่องราวของพระอัครสาวกเบื้องซ้ายพระมหาโมคคัลลานะกันต่อค่ะ